ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 3 กองพลนาวิกโยธินผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือเยี่ยมศูนย์ศิลปาชีพกลุ่มทอผ้าบ้านไม้แก่นและบ้านสารวันอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีนาวาเอกนิรัตน์ ทากุลเรือผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 3 กองพลนาวิกโยธินผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือค่ายจุฬาภรณ์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสได้คณะได้ตรวจเยี่ยมศูนย์ศิลปาชีพกลุ่มทอผ้าฝ้ายบ้านไม้แก่นและกลุ่มทอผ้าไหมบ้านสารวันอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 3 กองพลนาวิกโยธินกล่าวพูดคุยกับสมาชิกทั้งสองกลุ่มว่าตั้งใจมาเยี่ยมและได้มาเห็นอย่างเหนียวแน่นเป็นภาพที่ภาคภูมิใจในความตั้งใจของป้าพี่จากปี 47 เป็นต้นมาทำให้เกิดสภาวะไม่ค่อยไว้วางใจกันแต่พี่น้องในพื้นที่ยังมีความรักความสามัคคีค่ายจุฬาภรณ์ยังคงสนับสนุนอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการกิจกรรมการประสานงานกับกองงานส่วนพระองค์และให้สมาชิกหาเยาวชนมารับช่วงต่อเพื่อที่จะดำรงตามพระปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอยากให้สืบสานและถ่ายทอดการทอผ้าให้ลูกหลานสืบไปเป็นภาพที่ผมเห็นแล้วผมภาคภูมิใจในความตั้งใจของป้าพี่ในวันนี้สถานการณ์ตั้งแต่ปี 47 เป็นต้นมามันทำให้เกิดสภาวะที่ไม่ค่อยไว้วางใจกันแต่พี่น้องในพื้นที่ยังมีความรักความสามัคคีกันทางค่ายจุฬาภรณ์ยังสนับสนุนอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินกิจกรรมเอาผ้าเอาได้มาส่งประสานงานกับทางกองงานในพระองค์แล้วก็ให้สมาชิกไปหาเยาวชนมาคอยรับไม้ต่อเพื่อที่จะดำรงตามปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถศูนย์ศิลปาชีพอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีมีกลุ่มทอผ้าฝ้ายไม้แก่นซึ่งตั้งอยู่ที่วัดไม้แก่นมีสมาชิกจำนวน43คนและกลุ่มทอผ้าไหมบ้านสารวันมีสมาชิกจำนวน40คนสมาชิกทั้งสองกลุ่มมีความรักความสามัคคีและยังรวมกลุ่มกันอย่างเหนียวแน่นพันจ่าเอกสุภชัย พัฒนพันธ์รายงานจากศูนย์ศิลปาชีพอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานี